신명기 8장 말씀 읽겠습니다. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่8นะครับ 1절부터 16절까지 읽겠습니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่8ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่16นะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่8ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่16บัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้นั้นท่านทั้งหลายจงระวังกระทำตามเพื่อท่านทั้งหลายจะมีชีวิตและทวีมากขึ้นและเข้าไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาทรงปฏิญาณที่จะกระทำแก่บรรพบุรุษของท่านท่านทั้งหลายจงระลึกถึงทางซึ่งพระเยโฮวาพระเจ้าของท่านทรงนำท่านอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง40ปีเพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและทดลองให้ทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไรดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่พระองค์ทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและปล่อยมือท่านให้หิวและเลี้ยงท่านด้วยมานาซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านตระหนักแก่ใจว่ามนุษย์จะบำรุงด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หามิได้แต่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าในเวลา40ปีนั้นเสื้อผ้าของท่านก็ไม่ขาดวินและเท้าของท่านก็ไม่บวมท่านทั้งหลายพึงทราบอยู่ในใจเถิดว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงตีสอนท่านเหมือนกับบิดาตีสอนบุตรของตนเช่นกันเหตุฉะนั้นท่านจึงจงรักษาพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านโดยดำเนินตามพระมันคาของพระองค์และเกรงกลัวพระองค์เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงพาท่านเข้าไปในแผ่นดินที่ดีเป็นแผ่นดินที่มีทานน้ำพุและน้ำบาดาลไหลออกมากลางหุบเขาและเนินเขาแผ่นดินที่มีข้าวสาลีและข้าวบาลีเถาองุ่นมะเดื่อต้นทับทิมเป็นแผ่นดินที่มีต้นมะกอกเทศและน้ำผึ้งเป็นแผ่นดินที่ท่านจะรับประทานอาหารอย่างอุดมซึ่งท่านจะไม่ขาดสิ่งใดเลยเป็นแผ่นดินที่ศิลาเป็นเหล็กและท่านจะขุดทองแดงได้จากภูเขาท่านจะได้รับประทานอิ่มหนำและท่านจะสรรเสริญพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่านในเรื่องแผ่นดินอันดีซึ่งพระองค์ประทานแก่ท่านนั้นท่านทั้งหลายจงระวังตัวอย่าลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านด้วยแม้รักษาพระบัญญัติและกฎหมายของกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้เกรงว่าเมื่อท่านได้รับประทานอิ่มหนำได้สร้างบ้านเรือนดีๆและได้อาศัยอยู่ในนั้นและเมื่อฝูงวัวและฝูงแพะแกะของท่านทวีขึ้นมีเงินทองมากขึ้นและบรรดาซึ่งท่านมีอยู่ก็ทวีขึ้นจิตใจของท่านทั้งหลายจะพยองขึ้นและท่านทั้งหลายก็ลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านผู้ท่านทั้งหลายผู้ทรงนำท่านทั้งหลายออกจากแผ่นดินอียิปต์ออกจากแดนทาสผู้ทรงนำท่านมาตลอดถิ่นทุรกันดารใหญ่น่ากลัวซึ่งมีงูแมวเซาและแมงป่องและดินแห้งแล้งไม่มีน้ำผู้ทรงประทานน้ำจากหินแข็งให้แก่ท่านผู้ทรงเลี้ยงท่านทั้งหลายด้วยมานาในถิ่นทุรกันดารซึ่งปู่ย่าตายายของท่านไม่ทราบเพื่อว่าพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและทดลองท่านเพื่อกระทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลาย오늘 지금 신명기 8장을 읽었는데요. วันนี้เราได้อ่านเฉลยธรรมบัญญัติในบทที่8ครับ 여기 2절에 뭐라고 써 있느냐면 ในข้อที่2ได้เขียนเอาไว้แบบนี้ครับ 하나님 이스라엘 백성들을 광야 길을 40년을 걷게 하는 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระเจ้าได้ให้ชาวอิสราเอลได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา40ปีคืออะไร 이스라엘 백성들이 애굽에서 430년을 살았는데 ชาวอิสราเอลได้อาศัยอยู่ในอียิปต์เป็นเวลา430ปีครับ 그 종으로 바로의 종으로 430년을 동안 살았던 겁니다. หมายความว่าเขาใช้ชีวิตเป็นทาสของฟาโรห์ตลอด430ปีครับ 그리고 거기서 사는 게 너무 고통스러워서 และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก็ทุกข์ทรมานมาก 하나님께 부르짖었어요. ๆแล้วก็ได้ร้องโอดครวญกับพระเจ้า 하나님 애굽에서 우리를 건져 주십시오. พระองค์ได้โปรดช่วยพวกเราออกจากอียิปต์ด้วย 그 부르짖는 이스라엘 백성들의 어떤 소리를 듣고 아브라함에게 약속했던 약속을 따라서 이스라엘 백성들을 애굽에서 건져냈어요. เมื่อพระเจ้าได้ยินเสียงโอดครวญของชาวอิสราเอลได้นึกถึงสัญญาที่ให้ไว้กับอับราฮัมแล้วได้พาพวกเขาออกมาจากอียิปต์ครับ 그러면 그렇게 고통스럽게 430년을 살았으니까 빨리 이제 가나안 땅에서 행복하게 살게 해줘야 되는데 ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมา430ปีแล้วก็จะต้องรีบให้เขาไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแผ่นดินคานาอัน 그러니까 40년
광야 생활을 할 필요가 없을 것 같은데 เหมือนว่าไม่จำเป็นจะต้องให้พวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารอีกเป็นเวลา40 ปี 왜 40년 동안 광야의 길을 걷게 했나? แต่ทำไมถึงให้พวกเขาได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารอีก40 ปีค 그냥 รับ 애굽에서 나와서 바로 가나안 땅에 살게 했으면 더 좋을 것 같은데 ถ้าเกิดว่าออกมาจากแผ่นดินอียิปต์แล้วก็ให้พวกเขาได้เข้าไปอยู่คานาอันเลยก็คงจะดี 뭐 4일도 아니고 40년 동안 ไม่ใช่4 วันนะครับแต่เป็น40 ปี 4년만 살게 하는 것도 길을 텐데 จริงๆแล้วแค่4 ปีก็เหมือนว่าจะยาวแล้ว 40년까지 살게 할 필요가 있을까? ทำไมจำเป็นจะต้องให้เขาอยู่เป็นเวลา40 ปีครับ 사실은 제가 이렇게 성경을 읽으면서 그런 생각을 해봅니다. เวลาผมอ่านพระคัมครับผมก็ได้คิดแบบนี้ 자, 이 성경에서 4라는 숫자는요, ในพระคัมภีร์ครับตัวเลข 뭘 이제 의미하겠습니까? 4จะมีความหมายว่าอะไรครับ 여러분 7이라는 숫자는 뭘 의미합니까? อย่างทุกท่านครับอย่างเลข7เนี่ยหมายความว่ายังไงครับ 뭐 많은 사람들이 럭키 세븐이라고 말해요. อย่างบางคนก็จะเรียกว่าเป็น lucky 7ครับ 행운의 숫자라는 ห 겁니다. มายความว่าเป็นตัวเลขแห่งความโชคดี 4는 뭘 의미하겠습니까? แล้วเลข4จะหมายความว่ายังไงครับ 시련 고난을 이제 그를 표현하는 거죠. ได้อธิบายถึงความยากลำบากความทุกข์ทรมานครับ 시험 기간이에요. คือเป็นช่วงแห่งการทดลอง 그 시험 기간 없이 그냥 바로 가나안 땅에 들어갔으면 좋았을 것 같은데 ถ้าเกิดว่าไม่มีช่วงการทดลองนี้แล้วเข้าไปแผ่นดินคานาอันเลยก็คงจะดี 뭐들어 그렇게 40년 동안 시험을 해가지고 가나안 땅에 보내나? แล้วทำไมถึงได้ทดลองพวกเขาเป็นเวลา40 ปีครับ 자, 하나님이 여기 2절에서 얘기하는 것은 ในข้อที่2ที่ได้พูดแบบนี้ครับ 너희들을 40년 동안 광야길을 걷게 하는 이유는 เหตุผลที่ให้พวกเธออยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา40 ปี 하나님이 뭘 가르쳐 주고 싶었다는 겁니까? พระเจ้าอยากจะสอนอะไรครับ 사람이 떡으로만 살 게 아니고 하나님의 입에서 나오는 말씀으로 사는 것을 가르쳐 주고 싶다고 여기 성경에 기록했는데 ในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า พระเจ้าอยากจะบอกว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ 근데 이제 이게 문제는 뭐냐면 แต่ปัญหาคืออะไรครับ 이걸 말로 해가지고 이게 사람들 마음에 심겨지질 않는 거예요. เวลาพูดเป็นคำพูดเฉยๆมันจะไม่ถูกฝังลงไปในจิตใจของผู้คนครับ 이제 사람이 높은 사람들의 마음은요, 말을 이렇게 하면 마음에 하나 남지를 않는 거예요. อย่างคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงครับจิตใจของผู้คนเนี่ยถ้าเราพูดเนี่ยมันก็จะไม่ได้หลงเหลืออยู่ในใจ 어떤 사람들이 말하면 마음에 남겠습니까? คนแบบไหนครับที่เวลาเราพูดแล้วคำพูดเหล่านี้จะหลงเหลืออยู่ในใจของพวกเขา 마음이 낮아 있는 사람들은요. สำหรับคนที่มีจิตใจถ่อมครับ 주위 사람들이 말하는 게 마음에 남아 있습니다. จะทำให้คำพูดของคนรอบข้างเนี่ยจะหลงเหลืออยู่ในใจของเขา 근데 마음이 높았을 때는 แต่ตอนที่ใจของเราสูงครับ 주위 사람들이 하는 말이 아무것도 안 들리는 거라. เราก็จะไม่ได้ยินคำพูดของคนรอบข้างที่พูดกับเราเลย 오히려 이제 주위 사람들이 막 간섭하는 거나 말하는 것을 오히려 막 귀찮게 생각하고 막 머리 아프고 골치 아픈 것으로 생각하는 거죠. ก็จะกลายเป็นว่าคำพูดที่คนรอบข้างพูดจะหรือว่าที่ก้าวไก่จะกลายเป็นว่าไม่อยากจะฟังมากกว่าจะขี้เกียจที่จะฟังครับ 간섭받는 것 자체를 무척 싫어하는 마음. ก็คือจะไม่ชอบการได้รับการก้าวไก่เลย 그게 이제 마음이 높다는 겁니다. หมายความว่าจิตใจสูงครับ 그 높은 마음을 가지고 있는 사람들은 สำหรับคนที่มีจิตใจสูง 이론적으로 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입에서 나오는 말씀으로 산다고 말은 듣지만 ถึงแม้ว่าจะฟังครับว่าคนไม่สามารถจะบำรุงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว แต่จะต้องบำรุงชีวิตด้วยสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า 마음에 하나도 안 남는 거예요. แต่ว่าสิ่งนี้ก็ไม่เหลืออยู่ในใจเลยแม้แต่นิดเดียว 그러니까 이제 여러분이 오전에 이렇게 말씀을 듣잖아요. อย่างเมื่อเช้าทุกท่านก็จะฟังพระค 어떤 사람들은 마음에 이렇게 남아 있는 사람이 있고 ำก็อย่างบางคนเนี่ยก็จะหลงเหลืออยู่ในใจ 어떤 사람 마음에 하나도 안 남아 있는 거예요. อย่างบางคนก็ไม่เหลืออยู่ในใจเลยครับ
제가 이제 이번 저번 주 말고 2주 벌써 2주가 돼 버렸네요. ก็อย่างตอนนี้ก็เวลาผ่านมาก็2 อาทิตย์แล้วครับ 제가 이제 중국 유스 캠프에 말씀을 전하러 갔어요. ผมก็ได้ไปสอนพระคำที่เป็น Youth Camp ของคนจีนครับ 목요일 날 말씀을 전하러 갔는데 제가 이제 사실은 이제 수요일 날 예배 마치고 제가 이제 야 내일 말씀을 뭘 전할까 이런 생각을 했었는데 ก็อย่างพอก็ไปสอนครับแล้วก็วันพุธเนี่ยพอผมสอนพระคำเสร็จผมก็คิดว่าเอ๊ะเราจะไปสอนพระคำอะไรดี 그래서 제가 이제 사실은 출애굽기 말씀을 2장 모세에 대한 얘기를 준비를 했어요. ผมก็ได้เตรียมพระคำอพยพบทที่2เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโมเสสเอาไว้ 야 유스 캠프에 가가지고 출애굽기 모세에 대한 출애굽기 2장 모세에 대한 얘기를 해야 되겠다. ผมก็คิดแล้วค่ะว่าถ้าไปที่ Youth Camp เนี่ยผมก็อยากจะไปพูดเรื่องราวของโมเสสในอพยพบทที่2นี้ 제가 이제 수요일 예배 보고 빨리 자야 적어도 5시에 여기서 이제 출발을 해야 차청사호에 7시까지 도착할 것 같은 거래요. ผมก็คิดว่าผมต้องรีบนอน เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราออกสักตี 5เนี่ยก็จะได้ไปถึงที่ฉะเชิงเทราแต่เช้า 일찍 이제 좀 늦게 만약에 늦잠 자면은 못 가면 이제 큰일 나니까 เพราะว่าถ้าเกิดว่านอนตื่นสายขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาครับถ้าตื่นไม่ไหว 이제 수요일 날 말씀 전하고 좀 일찍 잤어요. ก็อย่างวันพุธเนี่ยผมสอนพระคำเสร็จผมก็รีบนอนครับ 그리고 눈을 번쩍 떴는데 แล้วพอผมลืมตาตื่นขึ้น 새벽 2시밖에 안 됐어요. ก็เป็นตี 2ครับตอนนั้น 근데 그때 또 이렇게 자면 แล้วถ้าเกิดว่าผมนอนตอนนั้น 5시에 못 일어날 것 같은 거예요. ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าจะตื่นอีกรอบตอนตี 그래서 이제 잠을 이제 못 자겠는 거예요. 5ผมก็เลยนอนไม่ได้ครับ 그래서 야 오늘 이제 빨리 이제 새벽에 가서 이 말씀을 출애굽기 2장을 전하기로 생각을 하고 있다가 ผมก็คิดอยู่ครับว่าตอนเช้านี้เราจะรีบไปแล้วก็ไปสอนพระคำในอพยพนี้ 잠이 안 와가지고 하나님이 다른 말씀을 준비하라고 하나? แต่ว่าผมก็ไม่ง่วงเลยครับผมก็เลยคิดว่าหรือว่าพระเจ้าอยากให้ผมสอนพระ 그리고 คำอื่นนะ 갑자기 나오미의 말씀을 전해야 되겠다는 생각이 들어가지고 แล้วผมก็มีความคิดว่าเราจะต้องสอนพระคำนาโอมีดีกว่า 2시에 일어나가지고 ผมตื่นขึ้นมาตอนตี 눕기 1장을 쭉 읽으면서 2ผมก็อ่านพระคำในบทของนางรูธบทที่ 말씀을 바꿨어요. 1แล้วผมก็เปลี่ยนพระคำครับ 자, 그래서 제가 이제 5시에 출발해서 거기 7시 전에 이제 도착을 했습니다. ผมก็ออกเดินทางตั้งแต่ตี 5แล้วก็ไปถึงที่นั่นก่อนตอน 7 โมงครับ 같이 이제 식사를 하고 แล้วก็ไปทานข้าวเช้าด้วยกัน 8시에 이제 말씀을 이제 전했는데 แล้วก็สอนพระคำตอน 8 โมง 말씀을 이렇게 전하고 딱 내려오니까요. แล้วพอผมสอนพระคำเสร็จแล้วลงไปครับ 나를 제일 반기는 사람이 누구냐면 คนที่เจอผมแล้วยินดีที่สุดก็คือ 이번에 우리 여기 와서 말씀을 전해준 심재윤 선교사님 그 사모님 สมุนิมของอาจารย์ชิมเจยุนที่ได้มาสอนพระคำเราที่นี่ครับ 뭐 나를 막 반기면서 เขาก็ดีใจมากที่ได้เจอผม 목사님 고맙습니다 고맙습니다 แล้วเขาบอกขอบคุณมากค่ะอาจารย์ 근데 막 사람들이 이렇게 많은데 คนก็มากมายครับ 만나자마자 막 고맙다고 하는데 แล้วพอเขามาเจอปุ๊บเขาบอกว่าขอบคุณมาก 저는 이유를 모르겠네요. ผมก็ไม่รู้เหตุผลครับ 그리고 저한테 이제 고맙다고 이렇게 말씀하시고 그렇게 말을 끝나고 이제 바로 또 이제 이강호 목사님을 찾아가서 무슨 얘기를 한참 하는 거예요. แล้วพอเขามาพูดกับผมเขาว่าขอบคุณเสร็จแล้วเขาก็ไปหาอาจารย์ลีกวางโบแล้วก็ไปคุยกันสักพักหนึ่งครับ 나는 몰랐어요. ผมก็ไม่รู้ครับ 무슨 얘기를 뭐 때문에 고마워하고 또 이강호 목사님하고 왜 저희 무슨 얘기를 하는지. ผมก็ไม่รู้เขาว่าขอบคุณเพราะอะไรแล้วไปคุยกับอาจารย์อีกวางโบเรื่องอะไร 이제 나중에 알게 된 건데. ผมค่อยมารู้ภายหลัง 그 이제 유스 캠프에 참석했던 군유스코 출신들이 있었는데 ก็มีพวกคนที่มาเข้าร่วมงาน Youth Camp ครับเขาก็เป็นคนที่เคยไปเป็น GNC
이제 결혼한 부인이 하나 결혼을 한 부인 자매가 한 명 있었는 거죠. ก็มีซิสเตอร์ผู้หญิงที่เขาแต่งงานเรียบร้อยแล้วครับ 결혼해서 이제 남편하고 살고 있는데 남편하고 살고 있는 사람이에요. เขาก็แต่งงานแล้วเขาก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่กับสามี 근데 결혼하자마자 이혼해야 되겠다는 생각을 한 거죠. แต่เขาพอหลังจากเขาแต่งงานปุ๊บเขามีความคิดที่ว่าฉันจะต้องหย่ากับสามี 그래서 그런 상태에서 이제 유스캠프 남편하고 같이 이제 유스캠프 오라고 하니까 แล้วพอเขาอยู่ในสภาพนั้นแล้วเขาก็มาที่ยูสแคมป์อันนี้กับสามีของเขา 남편이 유스캠프에 가면 자기는 안 간다는 거죠. คือเขาบอกว่าถ้าสามีไปที่ยูสแคมป์เนี่ยฉันก็จะไม่ไป 그래서 남편은 그래서 이제 못 오고 아내만 온 거죠. ทำให้สามีครับสุดท้ายก็ไม่ได้มาแต่ว่ามาเพียงแค่ภรรยาครับ 그래서 이제 그 잠비아 사모님이 짐바브웨 사모님이 이제 그 부인 자매하고 월요일 날부터 교제를 했는데 แล้วซามูนิมของซิมบับเวครับก็ได้สามัคคีธรรมกับซิสเตอร์คนนี้ตั้งแต่วันจันทร์ 막 말씀이 하나도 안 들어가고 พระคำก็ไม่เข้าไปในใจของ 막 เขาเลย 사람이 미친 듯이 그냥 울기만 하고 เขาก็ร้องไห้เหมือนเป็นบ้าเลยครับ 그러니까 한 3일 동안 막 사모님이 이런저런 얘기를 아무리 많은 교제를 해도 ตลอด3 วันครับไม่ว่าซามูนิมจะพยายามสามัคคีธรรมให้เขามากแค่ไหน 이제 교제가 진전이 안 되니까 แต่การสามัคคีธรรมก็ไม่ไปถึงไหนเลย 이제 ครับ 사모님이 이제 아마 밤새도록 걱정을 했던가 봐요. ซามูนิมน่าจะกังวลตลอดทั้งคืนครับ 근데 이제 아침에 일어나서 이제 제가 말씀을 전하는 얘기를 들으면서 แล้วเมื่อตื่นมาตอนเช้าได้ฟังพระคำที่ผมสอน 바로 이거구나. ก็เลยได้คิดว่าอ๋อนี่คือสิ่งนี้นี่เอง 저 나오미가 왜 베들레헴에 살다가 모압에 갔나? ทำไมนาโอมิถึงได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เบธเลเฮมแล้วสุดท้ายไปที่โมอับ 제가 말씀을 전하면서 그걸 질문을 했어요. ผมระหว่างที่ผมสอนพระคำผมได้ตั้งคำถามนี้ขึ้นครับ 근데 많은 사람들이 제가 그런 질문을 하니까 แต่พอคนมากมายครับพอผมถามคำถาม 기근이 있어서 모압에 갔죠. ก็ตอบว่าเพราะว่ามีการกันดารอาหารก็เลยไปโมอับ 물론 기근이 있어서 베들레헴에 기근이 있어서 모압에 가는 건 사실인데 แน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องจริงครับว่าเบธเลเฮมมีการกันดารอาหารก็เลยไปที่โมอับ 더 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า 베들레헴보다도 모압이 더 아름답게 보이는 거예요. คือการที่มองว่าโมอับเนี่ยงดงามยิ่งกว่าเบธเลเฮม 베들레헴에 사는 것은 너무 막 힘들고 고통스러운 것으로 느끼고 เขารู้สึกว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่เบธเลเฮมเนี่ยมันทุกข์ทรมานและยากลำบาก 모압에 사는 것은 너무 즐겁고 행복하고 아름다운 곳으로 본 거죠. แล้วเขาก็เห็นว่าการที่ใช้ชีวิตอยู่ที่โมอับเนี่ยมันงดงามแล้วก็ดีกว่า 자, 그것처럼 많은 사람들은 เหมือนกันครับคนมากมาย 교회에서 사는 거 การที่ใช้ชีวิตอยู่ในโบสถ์ 말씀 듣는 거 듣기 싫은 거라. หรือว่าการฟังพระคำก็ไม่อยากจะฟัง 매일 또 오늘 말씀 드려야 ทำไมวันนี้ต้องฟังพระคำอีกแล้ว 지겨워. เบื่อเหลือเกิน 근데 세상의 친구들은 แต่คนทางโลกครับเพื่อนๆทางโลก 어느 레스토랑에 가서 막 맛있는 음식 먹고 ไปกินอาหารอร่อยๆที่ร้านอาหารดี 어느 커피숍에 가서 막 친구들과 막 얘기하고 사진 찍어서 이제 막 페이스북에 올려놓고 ๆ หรือว่าไปที่คาเฟ่กับเพื่อนๆดื่มกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปเอามาลง Facebook 막 여행 갔던 그런 사진들을 막 올려놓고 แล้วก็เอารูปที่ไปเที่ยวมาเอามาขึ้น Facebook 그게 너무 아름답게 보이는 거예요. ก็มองว่าสิ่งเหล่านี้งดงามมาก 그런 것처럼 이 부인 자매도 ๆ เหมือนกันครับก็คือซิสเตอร์คนนี้ 막 남편과 함께 교회 가는 걸 무척 싫고 ก็ไม่อยากที่จะไปโบสถ์กับสามี 이런 남편하고 살기 싫어. ไม่อยากจะใช้ชีวิตกับสามีแบบ 그냥 นี้ 세상의 남자를 다시 만나가지고 결혼하고 싶어. อยากจะแต่งงานกับผู้ชายทางโลกดีกว่า 그런 생각으로 가득 차 있는 그 부인 자매를 교제를 하는데 มีก็สมุนิมได้สามัคคีธรรมกับซิสเตอร์ที่มีแต่ความคิดแบบนี้เต็มไปทั้งหมดค่ะ 자기 이제 사모님이 아무리 3일 동안 교제해도 이 진전이 없는데 สมุนิมไม่ว่าจะสามัคคีธรรมกับเขา3 วันมากแค่ไหนเขาก็ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นครับ 이 말씀이 저 그
그 자매 마음속에 들어가면 ถ้าพระคำนี้เข้าไปในจิตใจของซิสเตอร์คนนั้น 야, 저 자매가 변하겠구나. ซิสเตอร์ก็คงจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน 오늘 저 자매도 이 말씀을 들었는데 วันนี้ซิสเตอร์ก็ได้ฟังพระคำนี้แล้ว 야, 이제 교제가 이제 진행이 되겠구나. ถ้าอย่างนี้วันนี้ก็คงจะสามัคคีธรรมกันได้แน่ 그 믿음이 딱 오니까 ๆ และเมื่อมีความเชื่อนี้ครับ 제가 말씀을 전하고 이렇게 딱 내려가니까 แล้วพอผมสอนพระคำแล้วผมลงไป 저한테 막 달려와가지고 เขาก็วิ่งมาหาผมครับ 고맙다고 인사하는 거예요. แล้วก็มาขอบคุณผม 근데 내가 오늘 말씀을 이렇게 전하고 밑에 내려가면 แล้วอย่างวันนี้ถ้าผมสอนพระคำแล้วผมเดินลงไปนะครับ 여러분 나한테 고맙다고 하는 사람 있어요? มีใครเดินมาบอกขอบคุณผมสักคนไหมครับ 제가 이제 가까이 가면 ถ้าผมเข้าไปใกล้ 도망가요. ๆ ก็จะวิ่งหนีครับ 왜? ทำไมครับ 말씀 어떻게 이해했느냐고 물어볼까 봐. กลัวว่าผมจะไปถามว่าเข้าใจพระคำยังไง 또 잘못 대답하면 또 혼날까 봐. แล้วกลัวว่าตอบผิดจะโดนดุ 그 사모님은 진짜 저를 잘 몰라요. 저도 그 사모님에 대해서. จริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับซามูนิมนี้ดีนะครับ 개인적으로 제가 얘기해 본 적도 없고. ไม่เคยคุยเป็นการส่วนตัวอะไร 근데 진짜 오래간만에 만났는데 แล้วก็เป็นการที่เจอกันในนานๆครั้ง 내가 ที่มาเจ 말씀을 อ 전하고 딱 내려가는데 막 저한테 달려와가지고 แต่เมื่อผมสอนพระคำเสร็จแล้วผมลงไปเขาก็วิ่งมาหาผม 고맙다고 몇 번 인사하는 거예요. แล้วก็พูดขอบคุณตั้งหลายรอ 그래서 บ 나는 왜 그렇지? แล้วผมก็คิดทำไมเหรอ 뭐 무슨 고마운 일이 뭐가 있나? มีเรื่องอะไรขอบคุณเหรอ 나중에 그런 상황을 얘기를 해주더라고. แล้วพอภายหลังเขาก็มาเล่าสถานการณ์ให้ผมฟังครับ 심재현 선교사님도 그 말씀을 전하면서 이번 여기 우리 교회에 와서 그런 얘기 했죠. แล้วอาจารย์ชิมเจยุนก็มาที่นี่แล้วก็มาที่โบสถ์ของเราแล้วก็พูดเรื่องนี้ครับ 자, 마음이 낮아 있는 사람들은 คนที่มีจิตใจหนุนตำแหน่งที่ถ่อม 말씀이 딱 들어가면 และเมื่อพระคำเข้าไป 자기가 막 근심, 염려, 두려움이 막 다 사라지고 ความกังวลหรือความกลัวก็จะหายไปทั้งหมดครับ 믿음이 탁 생기니까 เพราะว่ามีความเชื่อ 야, 저 이제 저 자매가 변하겠구나. พอซิสเตอร์คนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลง 진짜 그 믿음을 가지고 다시 교제를 했는데 มีความเชื่อนี้แล้วก็สามัคคีธรรมครับ 막 그 자매가 막 그 말씀이 딱 들어가면서 교제가 이제 진행이 된 거죠. ทำให้พระคำเข้าไปในใจของเขาแล้วก็สามารถสามัคคีธรรมต่อได้ครับ 그러면서 그 막 부인이 막 펑펑 울면서 ซิสเตอร์คนนั้นก็ร้องไห้ครับ 내가 잘못 교만했다고. บอกว่าตัวเองเนี่ยก็เย่อหยิ่งมาก 진짜 남편이 귀한 남편이었는데 จริงๆแล้วสามีเนี่ยเป็นสามีที่มีค่ามาก 내가 이혼할 생각밖에 안 해가지고 แต่ตัวเขาเองเนี่ยคิดแค่ว่าอยากจะหย่าร้าง 남편에 대한 미움이 막 가득했었는데 แล้วก็มีความเกลียดชังสามีเต็มอยู่ในใจ 그게 다 사라졌는 거예요. ทุกอย่างก็หายไปทั้งหมดครับ 자, 저는 이제 오늘 뭘 얘기를 좀 하고 싶냐면 วันนี้ในสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ 여러분 하나님께 뭘 기도합니까? ทุกท่านอธิษฐานอะไรกับพระเจ้าครับ 하나님 나 가난한데 나 부자 되게 해주십시오. พระเจ้าฉันเนี่ยยากจนช่วยทำให้ฉันเป็นคนร่ำรวยที 이런 얘기를 사람들이 많이 하는 것 같아요. ดูเหมือนว่าผู้คนจะอธิษฐานแบบนี้กันเยอะครับ 하나님 내가 직장에서 쫓겨날 것 같은데 나를 쫓겨나지 않게 해주십시오. พระเจ้าดูเหมือนว่าฉันจะถูกไล่ออกจากที่ทำงานนะช่วยให้ฉันไม่ถูกไล่ออกด้วย 내가 시험에 떨어질 것 같은데 떨어지지 않게 해주십시오. พระเจ้าเหมือนฉันจะสอบไม่ผ่านนะอย่าให้ฉันช่วยให้ฉันไม่สอบตกด้วย 내가 몸이 약한데 몸을 건강하게 해주십시오. ฉันอ่อนแอช่วยให้ฉันแข็งแรงด้วย 이런 기도는 사람들이 많이 합니다. การอธิษฐานแบบนี้ผู้คนก็อธิษฐานกันเยอะครับ 근데 여러분 이런 기도 해본 적 있어요? แต่ทุกท่านเคยอธิษฐานแบบนี้ไหมครับ 하나님 나 부자 되게 해주지 부자 되게 해주지 마세요. พระเจ้าอย่าทำให้ฉันเป็นคนรวยเลย 이런 기도한 적 있어요? เคยอธิษฐานไหมครับ 하나님 나 시험 떨어지게 해주세요. พระเจ้าช่วยทำให้ฉันสอบตกด้วย 하나님 나 직장에서 쫓겨나게 해주십시오. พระเจ้าช่วยฉันถูกไล่ออกจากงาน 이런 기도 해본 적 있어요? เคยอธิษฐานแบบนี้ไหมครับ 근데 이 성경에 보니까 แต่พอดูในพระคัมภีร์ 그런 기도를 한 사람이 있더라고. แต่มีคนที่อธิษฐานแบบนี้อยู่ในพระคัมภีร์ครับ 어디에 나올까요? อยู่ที่ไหนครับ 성경 읽어본 적 있어요? 그런 내용 성경 읽어본 적 있어요? เคยอ่านเนื้อหานี้ในพระคัมภีร์ไหมครับ 잠언 30장을 한번 읽어보겠습니다.
อยู่ในสุภาษิตบทที่ 30 ครับ 30장 8절 9절 읽겠습니다. จะขออ่านในสุภาษิตบทที่ 30 ข้อที่ 8 และ 9 นะครับ ขอให้ความมุสาและความเท็จไกลจากข้าพระองค์ ขออย่าประทานความยากจนหรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ ขอเลี้ยงข้าพระองค์ด้วยอาหารที่พอดีแก่ข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มจะปฏิเสธพระองค์ แล้วพูดว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดเล่า หรือเกรงว่าข้าพระองค์จะยากจนและขโมย และกระทำให้พระนามของพระเจ้าและของพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นมลทิน 자, 여기 8절을 한번 생각해 봐요. ลองคิดถึงข้อที่ 8 นี้ 자, นะ 여기 ครับ 나로 가난하게 마옵소서. 이 기도는 많이 해요. ผู้คนอาจจะอธิษฐานว่าอย่าให้ยากจนเยอะครับ 이건 기도를 많이 하는데 ผู้คนจะอธิษฐานแบบนี้เยอะ 그 다음 9절 แต่ว่าถัดไปในข้อที่ 부자 되게 하지 마옵소서 이렇게 말했어요. 9 และได้บอกว่า หรือให้ความมั่นคั่งแก่ข้าพระองค์อย่าให้ความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ 망캉케 이게 뭐예요? มั่งคั่งคืออะไรครับ 부자 되게 해주지 마십시오 이 말이에요. หมายความว่าอย่าให้ข้าเป็นคนร่ำรวย 여러분 이런 기도 해본 적 있어요? ทุกท่านเคยอธิษฐานแบบนี้ไหมครับ 가난하게 해주지 마십시오. 이건 기도하는데 อย่างอธิษฐานว่าอย่าให้ยากจน อย่าให้ยากจนเลยเนี่ยอธิษฐานกันเยอะครับ 근데 부자 되게 해주지 마세요. แต่การอธิษฐานว่าอย่าให้เป็นคนร่ำรวยเลย 이런 기도를 합니까? เคยอธิษฐานไหมครับ 저는 이런 성경을 보면 진짜 우리가 기도하는 거하고 진짜 하나님이 기도를 어떤 기도를 하기를 바라는 거하고 전혀 생각이 다르죠. เมื่อผมอ่านพระคำแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าการคำอธิษฐานของเรากับคำอธิษฐานที่พระเจ้าอยากให้เราอธิษฐานมันแตกต่างกัน 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 여러분 기도할 때 어떤 기도한다고요? ตอนที่ทุกท่านอธิษฐานแบบไหนครับ 하나님 나 가난하게 해주지 마세요. พระเจ้าอย่าทำให้ฉันยากจนเลย 이런 기도를 많이 해요. พวกเราอธิษฐานกันแบบนี้เยอะค 근데 รับ 여기 성경에 무슨 얘기가 있습니까? แต่ในพระคัมภีร์มีคำพูดว่าอะไรครับ 나 부자 되게 해주지 마세요. อย่าทำให้ข้าพระองค์มั่งมีเลย 이런 기도를 하는 거예요. ได้อธิษฐานแบบนี้ครับ 여러분은 이런 기도 해본 적 있습니까? ทุกท่านเคยอธิษฐานแบบนี้บ้างไหมครับ 부자 되는 걸 다 원하는데 ทุกคนอยากที่จะเป็นคนร่ำรวย 근데 여기 아굴이라는 사람이 쓴 잠언인데요. แต่ว่าคนนี้มันคือบทของคนที่ชื่อว่าอากูเป็นคนเขียนครับ 아굴이라는 사람은요 하나님께 기도했습니다. คนที่ชื่อว่าอากูนี้อธิษฐานกับพระเจ้า 하나님 나 부자 되게 해주지 마세요. พระเจ้าอย่าให้ฉันเป็นคนร่ำรวยเลย 왜 부자 되게 하지 않도록 기도했어요? ทำไมเขาถึงอธิษฐานว่าเขาไม่อยากเป็นคนร่ำรวยครับ 자 9절에 이런 말이 있어요. ในข้อที่ 9 มีคำพูดแบบนี้ครับ 내가 배불러 가지고 하나님을 모른다 할까 두렵다 이거죠. เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและปฏิเสธพระองค์ครับ 저는 종종 사람들이요 좀 뭘 좀 잘하고 부유해지면서 อย่างผู้คนครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เก่งแล้วก็มีความมั่งมี 하나님을 잊어버리고 ก็จะลืมพระเจ้าครับ 그게 얼마나 두려운 일인지 사람들은 몰라요. ผู้คนก็จะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวแค่ไหน 가난한 것은 두려워하는데 อย่างผู้คนจะกลัวความยากจน 하나님을 잊어버리는 마음이 얼마나 두려운지를 사람들이 몰라요. ผู้คนจะไม่รู้ครับว่าจิตใจที่หลงลืมพระเจ้ามันน่ากลัวแค่ไหน 사실 지금 이렇게 사람들이 옛날에 비해서 부유해졌습니다. อย่างผู้คนครับถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนแล้วตอนนี้พวกเราก็มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น 자 이제 저는 어렸을 때 시골에서 산 기억이 있는데 ผมมีความทรงจำครับว่าผมก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทตอนที่ผมยังเด็ก 이웃집 할아버지가 돌아가시거나 이웃집 사람이 돌아가시면 ถ้าเกิดว่าบ้านข้างๆครับเพื่อนบ้านก็คือมีใครเสียชีวิตหรือว่าคุณตาคนนึงเสียชีวิตไป 3일 동안 동네 사람들이 아무 일을 안 해요. ตลอดระยะเวลา3 วันคนละแวกนั้นจะไม่ทำงานอะไรเลย 같이 울어주고 ก็จะร้องไห้ด้วยกัน 같이 이제 그 초상집에 오는 사람들 음식
이제 준비해서 주고 เขาก็จะเตรียมอาหารสำหรับคนที่จะมาไว้อะไรที่บ้านมางานศพครับ 그리고 이제 한국은 옛날에는 다 이제 그 땅을 파서 묻었습니다. อย่างถ้าเป็นเกาหลีครับเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีการขุดแล้วก็ฝังศพ 그리고 그 막 그 생애를 한 10사람이 메고 산으로 막 갑니다. แล้วเขาก็จะใช้คนประมาณ10คนเนี่ยแบกศพขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเขาไปครับ 진짜 힘든 일을 함께 이렇게 하면서 เขาก็จะร่วมกันยากลำบาก 주위 이웃들에게 감사한 마음이 무척 많은 거라. แล้วก็จะมีใจขอบคุณกับเพื่อนบ้านมากๆครับ 그리고 일도 같이 하고 ทำงานด้วยกัน 같이 이제 뭐 모를 심고 풀 메고 막 그런 걸 또 동네 사람들 같이 모여서 이렇게 합니다. อย่างคนละแวกบ้านครับก็จะมาทำงานร่วมกันครับ 근데 지금은요 부자가 돼가지고 แต่ในปัจจุบันพอทุกคนร่ำรวย 돈이 많아가지고 พอมีเงินเยอะ 뭐 장례식에 뭐 음식 안 만들어줘도 뭐 이렇게 주문해 뭐 예를 들면은 뭐 도시락 만드는데 주문하면 그냥 갖다 줘요. อย่างถ้าเกิดว่างานศพเราไม่ทำอาหารครับเราก็แค่โทรไปสั่งที่ทำข้าวกล่องแล้วเขาก็มาส่ง 뭐 이렇게 시체를 생애를 매가지고 뭐 산으로 갈 필요도 없어요. ไม่จำเป็นจะต้องหามศพขึ้นไปบนภูเขาด้ว 그게 ยซ้ำครับ 힘들으니까 แต่เพราะว่ามันยากลำบาก 그냥 다 이제 화장을 합니다. ก็แค่จะเผาครับ 이제 서로 같이 울어주는 사람도 없어요. ไม่มีใครร้องไห้ให้ด้วยซ้ำครับ 왜 이렇게 사람들이 이제 이기적으로 흘러갑니까? ทำไมผู้คนถึงได้เห็นแก่ตัวครับ 돈이 많아지니까요. เพราะว่าเขามีเงินมาก 사람의 서로 도움을 요구하고 도움 받을 필요성도 없어지는 거죠. ทำให้ไม่จำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือหรือไปรับความช่วยเหลือจากใคร 그러면서 이제 사람들 마음속에 서로 감사한 마음이 죽어가고 있는 거예요. ทำให้จิตใจที่รู้สึกขอบคุณกับคนรอบข้างก็หมดไปครับ 또 서로의 도움을 받으려는 마음도 죽어가고 있는 거예요. ทำให้จิตใจที่อยากจะรับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างก็ตายไป 이 세상은 이제 돈만 있으면 모든 것이 다 해결되는 세상이 되어가고 있습니다. โลกใบนี้กำลังจะกลายเป็นโลกที่สามารถแก้ไขทุกอย่างได้ด้วยเงินครับ 여러분 이제 아십니까? 현대자동차가 제가 이제 울산에 한 벌써 30년 전에 제가 울산에 살았는데 ผมเนี่ยก็เคยอาศัยอยู่ที่เมืองอูลซานนะครับเมื่อ30ปีก่อนหน้านี้ 울산은 현대 도시라고 말해요. อย่างถ้าที่อูลซานเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเมืองของฮุนได 현대장초를 거기 울산이라는 도시에서 만들어내요. เพราะว่ารถฮุนไดเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นที่นั่นครับ 그리고 큰 배를 만들어내는 그 회사가 있습니다. 아니, 그 현대 그 중공업이 있습니다. แล้วก็จะมีบริษัทของฮุนไดที่เป็นที่สร้างเรือครับ 조그마한 배가 아니고 큰 배들 ไม่ใช่เรือลำเล็กๆนะครับแต่เป็นเรือลำใหญ่มาก 석유를 실어다가 수입하고 막 수출하는 그런 큰 배들이요. ๆจะเป็นเรือลำใหญ่ที่บรรทุกพวกน้ำมันเพื่อจะนำไปส่งออกที่ต่างประเทศ 이런 건물의 5배 정도 크기예요, 배가. เรือลำนั้นนะครับน่าจะใหญ่กว่าตึกนี้ประมาณ5เท่า 그 진짜 그 배 속에 저도 들어가 견학을 해본 적이 있는데 ผมเคยเข้าไปในเรือนั้นครับไปดู 이제 사람들이 이제 거기 이런 배를 만들거나 차를 만드는 용접공들이 많이 필요해요. ทำให้เขาจำเป็นจะต้องจ้างช่างฝีมือต่างๆ ที่จะเอาไว้สร้างเรือหรือว่าทำรถยนต์ครับ 거기에 이제 체험하는 창들이 많이 필요해요. ก็คือจำเป็นจะต้องมีช่างเชื่อมเหล่านี้ครับ 대부분이 이제 이렇게 용접 하나만 하는 거죠. อย่างส่วนมากเนี่ยเขาก็แค่ไปเชื่อมอย่าง 어느 เดียว 사람들은 볼트 하나만 막 이렇게 조여주는 거, 볼트 하나만 너트 볼트 이런 것만 조여주는 사람. อย่างบางคนเนี่ยก็คือแค่จะเป็นคนที่ 볼트 너트라고. แค่เหมือนเป็นคนแค่ใส่น็อตครับ 아니면 유리창만 끼워주는 사람. หรือว่าเป็นคนที่ใส่กระจก 아니면 바퀴만 달아주는 사람. หรือเป็นคนที่ใส่ล้ออย่างเดียว 현대자동차 같은 경우는
이런 노동자들이 한 3만 명 된대요. อย่างถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทฮุนไดเนี่ยก็มีแค่แรงงานแบบนี้ก็ประมาณ 30,000 คนแล้วครับ 이제 월급 올려달라고 데모를 한 달 동안 해버리면 และถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยมีการประท้วงเพื่ออยากจะให้ขอให้ขึ้นเงินเดือน 한 달 동안 데모를 해가지고 차를 안 만들어내요. ก็คือตลอด1 เดือนเนี่ยเขาก็คือจะไม่ทำรถยนต์ไม่สร้างร 그러면 ถยนต์ 회사에서 무척 많은 손해를 보는 거라. ทำให้บริษัทนี้เกิดความเสียหายมากมายครับ 차를 사려고 주문한 사람들이 있는데 มีคนที่เขาอยากจะซื้อรถเขาก็สั่งรถมา 한 달 동안 차를 안 만들어 버리니까 แต่พอเขาไม่ทำรถขึ้นมาเลยตลอด1 เดือน 현대차를 사려고 하다가 เขาก็อยากจะมาซื้อตอนแรกจะมาซื้อรถฮุนได 토요타를 사버리고 다른 차를 ก็ 사버리니까 ไปซื้อโตโยต้าหรือไปซื้ออย่างอื่น 현대자동차에 너무나 많은 손해를 보니까 พอฮุนไดก็บริษัทฮุนไดได้รับความเสียหายครับ 지금은 어떻게 지금 바꿨느냐면 ตอนนี้เขาก็ได้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ 3만 명 다 이제 몰아내놓고 이제 사퇴하게 하는 거죠. พวกเขาก็ไล่ทั้ง 30,000 คนนั้นออกหมด 로봇을 만들어 가지고 แล้วก็สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาครับ 로봇가 사람 대신에 일을 해요. ทำให้หุ่นยนต์นี้ก็ทำงานแทนคน 그래서 이제 그런 노동자들이 월급을 많이 받았는데 데모하고 문제를 많이 일으키니까 อย่างพวกคนงานเหล่านี้ครับเขาก็ได้รับเงินเดือนเยอะแล้วเขาก็แต่ว่าเขาเนี่ยมาประท้วงแล้วก็สร้างปัญหา 현대자동차에서 이제 그런 사람들을 내보내고 ทำให้บริษัทฮุนไดก็ไล่คนเหล่านี้ออก 로봇가 일을 하게 하는 거죠. แล้วก็เอาหุ่นยนต์มาทำงานแทน 사람들은 하루에 8시간밖에 일을 안 하는데 อย่างคนเนี่ยทำงานแค่ใน1 วันเนี่ย8 ชั่วโมง 로봇은 24시간 일해. แต่ว่าถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยทำงานได้24 ชั่วโมงครับ 사람들보다 훨씬 많은 일을 하고 ทำงานได้มากยิ่งกว่าคน 그래서 이제 이 시대는요 로봇가 이제 더 발달이 돼가지고 ในยุคนี้ครับหุ่นยนต์ก็พัฒนายิ่งกว่า 사람들이 할 일이 이제 적어지는 거라. ทำให้งานที่คนจะทำเนี่ยเริ่มน้อยลงครับ 자 여러분 요새 또 어떤 시대예요? แล้วทุกท่านครับตอนนี้เป็นยุคแบบไหนครับ 내가 이제 길거리 가다가 เวลาเราไปตามทาง 운전하면서 이제 막 인터넷 뭐 찾아가지고 하기 어렵잖아요. อย่างเวลาเราขับรถเนี่ยแล้วเราจะมาเสิร์ชหาอะไรในอินเทอร์เน็ตมันก็จะยากครับ 야 내가 이 시간 여기 인터넷을 딱 켜놔가지고 แล้วถ้าเกิดว่าเปิดอินเทอร์เน็ตเอาไว้ 헤이 구글 딱 이렇게 불러요. แล้วถ้าเรียกว่า Hey Google 야, 여기 스테이크 집이 어디가 맛있는 데 있어? แล้วถามว่ามีร้านสเต็กอันไหนที่ไหนอร่อยไหม 내가 한번 물어볼까요? เดี๋ยวผมลองถามดูไหมครับ 헤이 구글 여기 스테이크 맛있는 집이 어디가 있어? Google มีที่ไหนอร่อยบ้างมีร้านสเต็กแถวนี้ที่อร่อยไหม 찾아줘요. ก็จะหาให้ครับ 지금 막 찾고 있어요. ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับ 제가 도와드릴게요. 먼저 휴대전화 잠금을 해제해 주세요. 아, 이렇게 말하면은 다 찾아줘요. เวลาพูดแค่นี้ครับมันก็จะหาให้ทั้งหมด 일일이 뭐 내가 인터넷 찾아가지고 들어갈 필요 없어요. ผมไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปพิมพ์ทีละอย่างหาในอินเทอร์เน็ตเลยด้วยซ้ำ 내가 이제 아이패드를 쓰고 있는데 อย่างผมใช้ iPad อยู่ครับ 복사 기능이 잘 됐었는데 안 돼요. 스테이크로 유명한 맛집 3곳을 추천해드릴게요. 저봐요. 스테이크하우스 랑시티점. 태국에서 가장 유명한 농장 직영 스테이크하우스 중 하나로 직접 키운 고품질 소고기를 맛볼 수 여기 있습니다. 앞에 스테이크 집. เขาก็พูดถึงเรื่องสเต็กเฮาส์โชคชัยเขาว่าเป็นร้าน 육즙이 풍부하고 부드럽기로 유명하며 티양 농장 느어대 분위기에 룸노원 클래식한 알로이. 인테리어가 돋보입니다. 퓨처파크 랑시티점. 사람보다도 얼마나 빨리 찾아주는지 몰라요. ก็คือหาได้เร็วยิ่งกว่าคนอีกครับ 내가 뭐 이 아이패드가 고장 났으면 อย่างถ้าเกิดว่า iPad ของผมเสีย 이 구글한테 물어보면 แล้วถ้าเกิดว่าถาม Google 다 가르쳐줘요. เขาก็จะบอกทั้งหมดครับ 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 이제 사람이 필요 없는 거예요. หมายความว่าคนก็ไม่จำเป็นจะต้องมีคนแล้วครับ 아, 내가 이제 뭔 일을 하다가 이제 못하면 자매님 와서 도와주세요. อย่างเวลาผมทำอะไรไม่ได้ครับบางทีก็จะมาบอกว่าซิสเตอร์ช่วยผมหน่อย 며느라 나한테 좀 도와줘. หรือว่าไปขอให้ลูกสะใภ้มาช่วย 이런 말을 옛날에 많이 했는데 เมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะพูดแบบนี้เยอะครับ 그런 말 할 필요 없어. เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องพูดแล้วครับ 여기 안에 다 있어. เพราะว่าในนี้มีทั้งหมดเลยครับ 부자가 되니까 พอผู้คนเป็นคนร่ำรวย
좋은 것 같지만 เหมือนว่าจะเป็นเรื่องดี 서로 감사한 마음이 죽어가요. แต่ว่าจิตใจที่รู้สึกขอบคุณมันก็ตายครับ 내가 옛날에는 이제 못하는 게 많으니까 เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อตอนที่เรามีเรื่องที่เราทำไม่ได้เย 다른 อะ 사람한테 도움을 요구해요. เราก็จะไปขอให้คนอื่นช่วย 다른 사람이 도움 없으면 내가 못 살아요. เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีถ้าคนอื่นไม่ช่วยเราก็ใช้ชีวิตไม่ได้ 근데 내가 부자가 돼버리면 แต่เมื่อตอนที่เราเป็นคนร่ำรวยครับ 다른 사람 안 도와줘도 ต่อให้คนอื่นไม่ช่วยเรา 돈이 다 해결해 주는 거라. เงินก็แก้ไขปัญหาให้ได้ทั้งหมด 현대라는 자동차가 회사가 บริษัทฮุนไดครับ 가난했을 때는 사람의 도움을 받았는데 ตอนที่ยากจนจะต้องใช้ความช่วยเหลือจากผู้คน 이제 사람 도움 안 받아도 เดี๋ยวนี้พอไม่จำเป็นจะต้องมีผู้คน 로봇을 만들어 가지고 เขาก็สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาครับ 사람한테 막 도와달라고 할 필요 없는 거예요. ไม่จำเป็นจะต้องไปขอให้คนมาช่วยเลยครับ 사람의 기능이 죽어가고 있습니다. ทำให้ความสามารถของผู้คนเนี่ยก็ตายไป 사람에게 서로의 감사한 마음이 죽어가고 있어요. ทำให้คำขอบคุณซึ่งกันและกันของผู้คนก็ตายไปครับ 하나님 없어도 살 수 있는 시대가 되어가고 있습니다. กลายเป็นยุคที่เราสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องมีพระเจ้าก็ได้ 자, 우리는 부자가 되면 좋을 거라고 생각했는데 พวกเราคิดแค่ว่าถ้าเราเป็นคนร่ำรวยก็จะเป็นเรื่องที่ 자, ดี 부자가 되면 될수록 나라는 존재 가치가 사라져가고 있습니다. ยิ่งเราเป็นคนร่ำรวยมากแค่ไหนคุณค่าของตัวเรามันก็จะยิ่งเล็กลงมากเท่านั้นครับ 여러분 좋은 것 같은데 เหมือนว่าจะเป็นเรื่องดี 모든 것이 편리하고 하면은 좋을 것 같은데 ถ้าทุกอย่างสะดวกสบายเหมือนจะเป็นเรื่องดีครับ 우리 인간의 가치가 상실 잃어버려져 가고 있습니다. แต่จริงๆแล้วคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยกำลังจะค่อยๆหายไปครับ 서로에 대한 존경이나 감사나 그런 마음들이 사라져 가고 있어요. จิตใจที่เรามีความเคารพซึ่งกันและกันหรือความขอบคุณซึ่งกันและกันก็กำลังหายไป 사람에게만 그렇게 감사한 마음이 사라지는 게 아니고 ไม่ใช่แค่จิตใจนี้คำขอบคุณจิตใจนี้ของคนเนี่ยจะหายไปอย่างเดียวนะครับ 하나님께 감사한 마음도 죽어가 버려요. จิตใจที่รู้สึกขอบคุณกับพระเจ้าก็กำลังตายไป 자, 하나님이 왜 광야길을 걷게 했습니까? พระเจ้าทำไมถึงให้พวกเขาเดินในถิ่นทุรกันดารครับ 마음을 낮춰야 되는 거라. จะต้องทำให้จิตใจของเขาถ่อมลง 그러면 그 사람은 하나님의 말씀을 듣게 돼 있어요. แล้วคนนั้นเนี่ยก็จะฟังพระคำของพระเจ้า 다른 ครับ 사람의 말을 듣게 돼 있어요. แล้วก็จะฟังคำของคนอื่น 근데 ครับ 사람들이 부자가 딱 되면 แต่ผู้คนครับเมื่อเป็นคนร่ำรวย 주위 사람들의 말을 안 들어요. จะไม่ฟังเสียงของคนรอบข้าง 그게 얼마나 무서운 것인지를 사람들은 모르는 거라. ผู้คนไม่รู้ครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวแค่ไหน 여러분들은 지금까지 세상을 살면서 뭘 기도했습니까? จนถึงตอนนี้ครับทุกท่านใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ทุกท่านอธิษฐานอะไรครับ 하나님 나 부자 되게 해주세요. พระเจ้าได้โปรดให้ฉันเป็นคนร่ำรวย 하나님 나 똑똑한 사람이 되게 해주세요. พระเจ้าได้โปรดให้ฉันเป็นคนฉลาด 모든 일을 잘하게 해주십시오. ได้โปรดให้ฉันเก่งในทุกๆเรื่อง 그게 좋은 것 같으지만요. เหมือนว่าจะดีนะครับ 진짜 두려운 일입니다. แต่เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก 그래서 진짜 지혜로운 사람들은 ๆ แต่สำหรับคนที่มีสติปัญญา 내가 부자가 돼가지고 การที่ฉันเป็นคนร่ำรวย 하나님을 잊어버릴까 두렵습니다. แล้วก็กลัวว่าฉันจะหลงลืมพระเจ้า 자, 지금 잠언 30장 9절이었죠. อย่างสุภาษิตบทที่30ข้อที่9 다시 읽겠습니다. เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและปฏิเสธพระองค์ แล้วพูดว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดเล่าหรือเกรงว่าข้า 됐어요. 하나님이 누군지를 잃어버리고 있는 거예요. ก็คือไม่รู้ว่าพระเจ้าเป็นใครครับ 이것은 진짜 인간에게 큰 저주입니다. นี่คือความแช่งสาปที่ใหญ่หลวงมากของมนุษย์ครับ 근데 사람들이 이게 저주라고 생각을 안 하는 시대가 돼버렸어요. แต่กลายเป็นยุคที่ผู้คนไม่คิดว่านี่คือคำแช่งสาป 진짜 인간들이 두려워해야 될 게 바로 이런 건데 สิ่งที่มนุษย์จะต้องกลัวคือสิ่งนี้ครับ 사람들이 부자가 되는 걸 두려워하지 않습니다. แต่ผู้คนไม่ค่อยกลัวว่าจะกลายเป็นคนร่ำรวย 근데 진짜 지혜로운 사람들은 แต่สำหรับคนที่มีสติปัญญา 진짜 부자가 되는 것을 두려워합니다. ก็จะกลัวการที่เป็นคนร่ำรวยครับ 우리 장인어른은요, 벌써 40년 전부터 제가 결혼했을 때요. อย่างคุณพ่อของภรรยาของผมครับตอนที่ผมแต่งงาน 다른 사람은 다
다 이제 막 전기 다른 집들은 전기 들어와 전기 쓰고 อย่างบ้านอื่นเนี่ยก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็ใช้ไฟฟ้ากัน 근데 우리 장애는 전기 동네에 들어왔는데 전기 안 써요. แต่เขาถึงแม้ว่าไฟฟ้าจะเข้ามาในละแวกบ้านแล้วแต่เขาก็ไม่ใช้ครับ 농사를 지려면 풀을 죽이는 약 농약 잡초제라는 그 약을 뿌리면 풀이 다 죽어요. อย่างเวลาเขาทำการเกษตรกันมันก็จะมีพวกยาฆ่าหญ้าอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปฉีดยามันก็จะตายทั้งหมด 그리고 농약 같은 거 쓰면 벌레 같은 거 다 많이 죽어가지고 แล้วถ้าเกิดว่าใช้พวกยาฆ่าแมลงพวกแมลงก็จะตายหมด 농사짓기가 쉬운 거예요. จะทำให้การเกษตรทำการเกษตรมันก็จะ 근데 ง่าย 우리 ครับ 장애인 어른은요. แต่ว่าพ่อตาก็คือ 잡초제 그런 약 안 뿌리고 농약도 안 뿌리고 เขาไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลย 그냥 아무 약도 안 쓰고 그냥 농사를 짓는 거예요. ไม่ใช้ยาอะไรเลยแล้วเขาก็ทำไร่ทำสวนแบบนั้นครับทำไมครับ 농약을 많이 뿌린 쌀을 먹으면 ถ้าเกิดว่าเรากินข้าวที่มันมียาฆ่าแมลงเหล่านี้เยอะ 병든다고 ๆเขาก็บอกว่ามันจะป่วยไม่สบาย 그런 쌀밥 농약 많이 뿌린 쌀밥 안 먹어요. ก็คือจะไม่กินข้าวที่มันโดนพวกยาพวกนี้เยอะๆครับ 농약 하나도 안 한 쌀 จะต้องเป็นข้าวที่ไม่มี 그걸 ยาเลย 이제 농사를 져가지고 자기 거 농사 져가 자기 먹는 거죠. เขาก็จะทำไร่แบบนั้นแล้วก็จะกินผลผลิตของตัวเอง 두려운 거죠. เขากลัวครับ 병들까봐 กลัวว่าจะเป็นโรค 농약을 많이 쓴 쌀을 먹으면 ถ้ากินข้าวที่มันมีการใช้ยาฆ่าแมลง 그리고 항상 제가 가면 무 많이 먹어라, 무 많이 먹어라 그래요. แล้วเวลาผมไปครับเขาก็จะบอกให้กินหัวไชเท้าเยอะๆกินหัวไชเท้าเยอะ 그리고 모든 반찬이 무가 많아요. ๆแล้วอาหารทั้งหมดครับจะมีหัวไชเท้าเข้าไป 무가 다른 것들은 농약이 많이 흡수가 될 수 있는데 อย่างหัวไชเท้าครับถึงแม้ว่าผักอื่นเนี่ยจะมีการใช้ยาฆ่าแมลงได้ 무는 땅 속에 살으니까 แต่เพราะว่าหัวไชเท้าเนี่ยอยู่ในดิน 농약 이런 것들이 많이 안 쓴다는 거죠. ก็คือจะไม่ค่อยโดนพวกยาเหล่านี้ครับ 그러면서 이제 그 무를 많이 먹으면 และถ้าเกิดกินหัวไชเท้าเยอะๆครับ 이 병균 같은 것을 살균하는 그 힘이 무에게 많다는 거죠. ก็คือพวกในหัวไชเท้าเนี่ยก็จะมีพวกจุลินทรีย์ต่างๆอยู่เยอะครับ 아니 그게 아니고 몸에 병균을 죽이는 힘이 무에게 많다는 거예요. คือหมายความว่าในหัวไชเท้าเนี่ยก็จะมีสารอาหารที่สามารถฆ่าพวกเชื้อโรคในร่างกายของเราได้ครับ 병에 잘 안 걸린다는 거예요. ก็คือจะไม่ค่อยเป็นโรคครับ 그래서 무를 많이 먹으라고 막. ก็เลยบอกให้กินหัวไชเท้าเยอะ 저 만날 때마다 그러는 거예요. ๆเวลาเจอผมทุกครั้งก็จะพูดแบบนี้ครับ 근데 무 맛있어요? แต่ว่าหัวไชเท้าอร่อยไหมครับ 먹고 싶어요? อยากกินไหมครับ 초콜릿하고 무가 있다면 못 먹을래요? ถ้าเกิดมีช็อกโกแลตกับหัวไชเท้าจะเอาอะไรครับ 초콜릿 먹지요. ก็อยากจะกินช็อกโกแลตแน่นอน 근데 무 아무 맛도 없어요. อย่างหัวไชเท้าเนี่ยไม่มีรสชาติอะไรเลยครับ 어떤 것들은 막 매워요. อย่างบางอันมันก็จะมีแบบเผ็ดครับ 뭐 진짜 먹기 어려운 거예요. ก็คือกินลำบากมากครับ 아이들한테 주면은 다 뱉죠. ถ้าเกิดให้เด็กกินเนี่ยเด็กก็จะถุยออกทั้งหมด 근데 그런 거 먹으라는 거죠. แต่ก็บอกให้กิน 근데 เรื่อย 그게 건강에는 좋다는 겁니다. ๆ คือมันดีกว่ากับสุขภาพครับ 자, 어른들은 뭘 먹어야 될지를 알아요. อย่างพวกผู้ใหญ่เนี่ยจะรู้ค่ะว่าจะต้องกินอะไร 아이들은 그걸 구분을 못해요. แต่เด็กๆเนี่ยไม่สามารถจะแบ่งแยกได้ครับ 오늘 아침에도 막 주애가 막 울어요. อย่างเมื่อเช้าครับจูเอก็ร้องไห้ 뭘 달라고? ขอ 아침부터 ขออะไรรู้ไหมครับตั้งแต่เช้า 아이스크림 달라고. ขอไอศครีมตั้งแต่เช้า 아침부터 울어요. ร้องไห้ตั้งแต่เช้าเลยครับ 아이스크림은 단데 병에 쉽게 걸린단 말이죠. อย่างไอศครีมเนี่ยหวานครับแต่ว่ามันจะทำให้เราเป็นโรคง่าย 근데 애들이 그걸 구분할 줄 압니까? แต่เด็กๆจะรู้ไหมครับแบ่งได้ไหมครับ 그걸 구분을 못해요. ก็ไม่สามารถจะแบ่งแยกได้ 육체를 사랑하고 나를 사랑하는 사람들은 คนที่รักเนื้อหนังรักตัวเอง 나를 높이고 교만한 마음 จิตใจที่ยกตัวเองขึ้นจิตใจที่เย่อหยิ่ง 그것이 얼마나 위험한지를 잘 몰라요. ไม่รู้ค่ะว่าจิตใจนี้มันอันตรายมากแค่ไหน 그러니까 자기가 하고 싶은 대로 세상을 사는 거죠. ก็จะใช้ชีวิตตามที่ตัวเองอยากใช้ 자, 오늘 제가
얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ครับ 하나님이 40년 동안 광야길을 걷게 하는 이유는 เหตุผลที่พระเจ้าให้ชาวอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา 40 ปี 마음을 무척 낮추고 낮게 하기 위한 거라. เพื่อที่จะถ่อมใจพวกเขาลงครับ 그 사람만 말씀이 마음에 들어가는 거예요. มีเพียงแค่คนนั้นที่พระคำจะเข้าไปในใจ 근데 대부분의 사람들이 마음이 높기 때문에 แต่คนส่วนมากเนี่ยเพราะว่าจิตใจสูง 말씀이 마음에 안 들어가는 พระ 거라. คำก็จะไม่สามารถเข้าไปในใจได้ครับ 자기 육체를 사랑하는 마음이 너무 강하기 때문에 เพราะว่าจิตใจที่รักในเนื้อหนังของตัวเองมันแข็งแกร่ง 말씀이 마음에 하나도 안 남는 거예요. ทำให้ในใจไม่เหลือพระคำอะไรอยู่เลยครับ 마음이 부유해졌다는 겁니다. คือจิตใจก็มีแต่ความมั่งมี 오늘 이제 두 번째로 제가 얘기하고 싶은 것은 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้อีกนะครับ 자, 다시 신명기 8장으로 가겠습니다. จะขอกลับไปที่เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ครับ 14절 ในข้อที่ 14 นะครับ จิตใจของท่านทั้งหลายจะพยองขึ้นและท่านทั้งหลายก็ลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย ผู้ทรงนำท่านทั้งหลายออกจากแผ่นดินอียิปต์ออกจากแดนทาส 하나님이 인간을 보고 가장 두려웠던 게 뭡니까? สิ่งที่พระเจ้าได้กลัวมากที่สุดเกี่ยวกับมนุษย์คืออะไรครับ 하나님은 두려울 게 없으실 것 같은데 เหมือนว่าพระเจ้าจะไม่มีเรื่องอะไรให้กลัว 근데 하나님도 두려워하시는 게 있는 거예요. แต่จริงๆแล้วพระเจ้ามีเรื่องที่พระองค์กลัวครับ 뭘 가장 하나님이 두려워했습니까? พระเจ้าจะกลัวอะไรที่สุดครับ 부자가 돼가지고 เมื่อคนร่ำรวย 하나님이 잊어버리는 거. แล้วก็ลืมพระเจ้า 그걸 ครับ 가장 두려워했는 거예요. นั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากลัวที่สุด 많은 사람들이 부자가 되면서 คนมากมายครับเมื่อเป็นคนร่ำรวย 하나님의 존재 자체를 잊어버리는 거예요. ก็จะลืมพระเจ้าครับ 하나님 없어도 살 수 있는 어떤 마음들이 형성이 되는 거라. จะมีจิตใจที่รู้สึกว่าใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องมีพระเจ้า 현대라는 그 회사가요. 이제 사람 없어도 할 수 있는 로봇을 만들어내 버리는 거예요. เหมือนกับบริษัทฮุนไดครับที่สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาโดยไม่ต้องใช้คนอีกต่อไป 사람에게 감사한 마음 이제 없어져요. ไม่มีใจที่รู้สึกขอบคุณกับผู้คนครับ 로봇가 만들어지니까 เมื่อมีหุ่นยนต์ 사람 이제 안 써요. ก็จะไม่ใช้คนแล้วครับ AI가 이렇게 발달되면 เมื่อ AI ได้พัฒนาขึ้น 여러분이 할 일이 없어져요. ตอนนี้ทุกท่านก็เริ่มจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับ 여러분 직장 이제 못 다니는 거예요. ตอนนี้ก็จะไม่สามารถมีอาชีพไปทำงาน 지금 ได้ 여러분 직장을 다니고 있는데 ตอนนี้ทุกท่านอาจจะยังทำงานอยู่นะ 여러분도 ครับ 직장에서 쫓겨날 때가 오는 거예요. จะมีวันที่ทุกท่านจะถูกไล่ออกครับ 뭐 회계사 필요 없어요. ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมีนักบัญชีแล้วครับ 아예 AI가 더 잘해요. AI เก่งกว่าแล้ว 그냥 다 AI한테 말하면 AI가 다 계산해줘요. เพราะว่าถ้าไปบอก AI ก็คิดให้ทั้งหมด 여러분도 이제 직장을 잃을 때가 가까이 오는 거예요. หมายความว่าตอนนี้ใกล้แล้วครับที่ทุกท่านเองก็จะไม่มีงานทำ 여러분 존재 자체를 이제 가치를 잃어버릴 때가 오는 거예요. ถึงตอนที่คุณค่าของตัวของทุกท่านเองมันก็จะหายไปแล้วครับ 여러분은 부자가 되면 다 좋을 거라고 생각해가지고 ทุกท่านอาจจะคิดครับว่าเป็นคนรวยก็จะดี 뭐 나라도 막 부유한 나라가 좋을 것 같고 ประเทศที่ร่ำรวยดูเหมือนว่าจะดี 근데 이렇게 부유한 나라가 되면서부터 하나님을 섬기는 사람들이 죽어가고 있어요. แต่ถ้าเกิดว่าประเทศเป็นประเทศที่ร่ำรวยครับก็จะไม่มีคนที่จะปฏิบัติพระเจ้าครับ 자, 하나님은 왜 우리를 가난하게 또 연약하게 만들었겠습니까? ทำไมพระเจ้าถึงได้สร้างให้เรายากจนแล้วก็อ่อนแอครับ 마음이 낮아져야 하나님의 말씀이 들어가는 거예요. เพราะว่าจิตใจจะต้องถ่อมลงถึงจะได้พระคำของพระเจ้าจะเข้ามาในใจ 자, ค 그 รับ 사람은 하나님이 주는 복을 받을 수가 있어요. คนนั้นจะได้รับพระพรที่พระเจ้าให้ 자, 여기서 마지막 부분에 뭐라고 했느냐면 ในส่วนสุดท้ายของตรงนี้ได้เขียนไว้ว่าอะไรครับ 16절을 봐봐요. ดูในข้อที่ 16 ครับ ผู้ทรงเลี้ยงท่านทั้งหลายด้วยมานาในถิ่นทุรกันดารซึ่งปู่ย่าตายายของท่านไม่ทราบ เพื่อว่าพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและทดลองท่าน เพื่อกระทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลาย 여기서 껍브라욕이라고 해가지고 껍브라욕의 탄이라고 써 있는데 ในนี้เขียนเอาไว้ว่าเกิดประโยชน์ครับ 이 태국말에서 이 번역이 잘
이렇게 정확히 안 되는 거예요. ในภาษาไทยเนี่ยจะแปลได้อย่างไม่ชัดเจนครับ 이 마음이 정확히 전달이 안 되는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะส่งจิตใจหรือสื่อจิตใจได้อย่างชัดเจน 어제 이제 그 코리안 스피치 말하기 대회를 했는데 อย่างเมื่อวานครับเราก็ได้มีการประกวด Korean Speech Contest 날레수원에 와서 그 날레수원 대학교 학생이 이제 발표를 하더라고. ก็จะมีนักเรียนที่มาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ขึ้นพูดครับ AI가 발달이 되면 ถ้าเกิดว่า AI ได้พัฒนาขึ้น 이제 인간들이 이제 손해가 되고 위험한 것들이 있다. ก็จะมีสิ่งที่มนุษย์เองก็จะเกิดอันตรายหรือว่าเสียหาย 그러면서 AI가 이제 많이 이제 발달하면 발달할수록 우리 인간들은 어떻게 해야 되냐? แล้วถ้าเกิดว่า AI พัฒนายิ่งขึ้นแล้วมนุษย์เราจะต้องทำยังไง 근데 거기서 단어 하나를 이 한국 사람이 아니니까 แต่ด้วยความที่เขาไม่ใช่คนเกาหลี 아마 ค่ะ 사전에 가가지고 찾아가가지고 이제 그 말을 하는데 เขาก็น่าจะไปหาคำศัพท์มาจากพจนานุกรมหรือว่าอะไรแล้วก็มาพูด AI가 발달되면 사람들은 더 파악을 잘해야 된다 이렇게 말을 하는데 คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า AI ได้พัฒนาขึ้นผู้คนเนี่ยจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดียิ่งขึ้น 거기서 그렇게 말을 쓰면 그냥 이 말은 이해하지만 ถึงแม้ว่าพูดแบบนี้จะเข้าใจนะครับ 한국 사람은 저렇게 왜 말하지? ก็จะถ้าอย่างคนเกาหลีก็จะคิดทำไมพูดแบบนี้ 사람이 뭘 잘 파악해야 된다는 것은 그런 말은 잘 안 써요. คือจะไม่ได้พูดว่าคนจะต้องมาวิเคราะห์อะไรแบบนี้ครับก็จะไม่ใช้คำนี้กัน AI가 발달되면 발달할수록 인간이 현명해져야 된다 이렇게 쓰면 금방 이해가 되는데 อย่างถ้าเกิดว่าพูดว่า AI ยิ่งพัฒนามากขึ้นแค่ไหน คนเราก็ต้องมีสติปัญญามากยิ่งขึ้นอย่างนี้จะเข้าใจครับ 그 단어를 현명하다는 단어를 딱 썼으면 마음이 빨리 전달될 텐데 ถ้าเขียนคำว่ามีสติปัญญามากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถสื่อจิตใจได้ดียิ่ง 거기다 ขึ้น 파악이라는 말을 쓰니까 사람에게는 파악이라는 말을 쓰면 그 말 언어가 자연스럽지 않아요. อย่างเขาเขียนคำว่าวิเคราะห์เนี่ยซึ่งคำนี้ครับถ้าใช้กับคนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ 그런 단어를 정확히 못 쓰니까 이 말하는 게 등수 안에 못 들어요. ทำเพราะว่าเขาพูดได้อย่างไม่ชัดเจนมากครับเขาก็เลยยังไม่ได้เข้าไปในลำดับที่ได้รางวัล 그것처럼 เหมือนกันครับ 여기서 꽃 뿌라욕이라는 말을 쓰니까 เมื่อตรงนี้เขียนว่าเกิดประโยชน์ 하나님이 말씀하고 있는 그 마음이 전달이 안 되는 거예요. ทำให้คำพูดของพระเจ้าที่อยากจะพูดเนี่ยไม่สามารถจะสื่อออกมาได้ครับ 꽃 뿌라욕하고 한국말에는 어떻게 지금 번역이 되어 있냐면 ในนี้เขียนว่าเกิดประโยชน์ครับแต่ในภาษาเกาหลีได้เขียนไว้ว่า 마음을 낮추면 마침내 복을 받는다 이 말이에요. ได้เขียนไว้ว่าถ้าจิตใจถ่อมลงก็จะได้รับพระพรครับ 어떤 게 나와요? อันไหนดีกว่ากันครับ 다이라 프라폰 마음을 낮추면은 다이라 프라폰이 이해하기가 좋아요. ถ้าเกิดว่าจิตใจถ่อมลงแล้วได้รับพระพรนี้เข้าใจง่ายกว่าไหมครับ 아니면 꽃뿌라욕이라는 말이 이해하기가 쉬워요. หรือว่าเกิดประโยชน์จะเข้าใจง่ายกว่าหรอครับ 어떤 말이 좋은 것 같아요? อันไหนดีกว่ากันครับ 한국말에서는 마음을 낮추면 낮춰가지고 마침내 복을 주게 하기 위함이다 이 말이에요. ในภาษาเกาหลีครับได้บอกว่าถ้าเกิดว่าจิตใจได้ถ่อมลงครับแล้วในบั้นปลายก็จะได้รับพระพร 그런 사람들은 진짜 행복하게 살 수 있다 이 말이에요. หมายความว่าคนเหล่านี้จะสามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ 그냥 꽃뿌라욕이 아니고 ไม่ใช่เกิดประโยชน์ครับ 조금 좋아지는 정도가 아니고 ไม่ใช่ว่ามันมีอะไรดี 나에게 ขึ้น 조금 유익을 되는 게 아니고 ไม่ได้ว่าเป็นประโยชน์อะไรนิดหน่อย 그 사람은 진짜 행복한 사람이 된다는 거예요. จะต้องเป็นการที่คนคนนี้จะกลายเป็นคนที่มีความสุขครับ 그 사람은 진짜 복 받는 사람이 된다는 거예요. คนคนนั้นจะเป็นคนที่ได้รับพระพร 반대로 마음이 높은 사람들이에요. ในทางกลับกันคนที่มีจิตใจสูง 하나님 말씀이 들어갈 수가 없기 때문에 เพราะว่าพระคำของพระเจ้าไม่สามารถจะเข้าไปได้ 돈 많은데 ถึงแม้จะมีเงินมากมาย 그것 때문에 그 사람은 불행한 사람이 되는 거라. แต่เพราะสิ่งนั้นเองจะทำให้เขาเป็นคนที่โชคร้ายครับ 많은 사람들이 부자가 되는 걸 좋아하는데 คนมากมายชอบที่จะเป็นคนร่ำรวย
부자가 되면 마음이 높아서 เมื่อเป็นคนร่ำรวยจิตใจก็จะ 하나님의 สูง 말씀이 들어가지 못해서 และเมื่อพระคำของพระเจ้าไม่สามารถเข้าไป 결국에 ได้ 그 사람은 저주를 받는 거라. สุดท้ายแล้วคนคนนั้นก็ถูกแช่งสาปค 진짜 รับ 무서운 거죠. เป็นเรื่องที่น่ากลัว 그러나 마음이 낮아지면 แต่ถ้าเกิดว่าจิตใจถ่อมลง 마침내 하나님의 마음이 들어와 가지고 เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในใจ 그 사람이 행복하게 산다는 거예요. คนคนนั้นก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 그래서 ครับ 하나님이 인간을 보고 가장 두려워하는 것은 ทำให้พระเจ้าได้หวาดกลัวสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับมนุษย์ 하나님을 잊어버리는 거예요. คือการที่เราจะหลงลืมพระเจ้า 하나님 ครับ 없어도 살 수 있는 마음. จิตใจที่คิดว่าไม่มีพระเจ้าก็มีชีวิตอยู่ได้ 돈 많으면ถ้า 하나님 เงินเยอะ 없어도 살 것 같은 생각. เมื่อเงินเยอะครับก็คิดว่าใช้ชีวิตโดยไม่มีพระเจ้าก็ได้ 그게 얼마나 무서운 거냐. เป็นเรื่องที่น่ากลัวขนาดไหนครับ 사람들이 돈이 많아지고 자기 편리하니까 ผู้คนครับเมื่อตัวเองมีเงินเยอะแล้วก็สะดวกสบาย 예배도 귀중하게 생각 안 하는 거예요. ก็จะไม่คิดว่าการนมัสการสำคัญครับ 오늘 내가 깜짝 놀라는 것은 สิ่งที่ผมตกใจในวันนี้ 오늘 선거한다고 วันนี้คือมีคนบอกว่าไปเลือกตั้ง 숫자가 거의 한 7, 80명 오늘 예배 안 오시는 거라. วันนี้ก็มีคนไม่มานมัสการ 70-80 คนครับ 또 늦게 오고 หรือว่ามาสาย 하나님의 예배를 너무 이제 우습게 생각하는 거라. เลยคิดง่ายๆกับนมัสการของพระเจ้าครับ 말씀을 듣고 싶은 마음이 이제 사라지는 거죠. คือจิตใจที่อยากจะฟังพระคำก็เริ่มจะหายไป 왜요? ทำไมครับ 돈 많아지고 부유해지니까. เพราะว่ามีเงินเยอะแล้วก็อุดมสมบูรณ์ครับ 세상 친구들하고 관계나 직장인들 주위 사람하고 관계를 더 중요시 생각하지. คิดว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนทางโลกหรือว่าคนในงานของตัวเองสำคัญยิ่งกว่า 하나님과 관계가 얼마나 중요한지를 사람들은 잊어버리는 거라. ผู้คนลืมไปแล้วครับว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าสำคัญแค่ไหน 어떤 사람이 그렇습니까? คนแบบไหนครับที่จะเป็นแบบนี้ 부유한 사람들, คนที่ร่ำรวยและมั่ง 돈 มี 많은 사람들. คนที่มีเงินเยอะ 그런 사람들이 이제 마음에서 하나님에게 감사하는 마음이 다 사라지는 거라. คนแบบนี้จิตใจที่รู้สึกขอบคุณกับพระเจ้าก็จะหายไปครับ 그게 얼마나 불행한 일인지를 사람들은 잊어버려 가고 있습니다. ผู้คนไม่รู้ครับว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่มันโชคร้ายแค่ไหน 제가 어렸을 때 고향에서 살 때는 서로 뭐 고구마 하나 있어도 나눠 먹고 서로 감사하고 기뻐하고 살았는데 อย่างตอนเด็กๆตอนที่ผมอยู่ที่บ้านเกิดของผมมีมันหวานอันเดียวก็แบ่งปันกัน แล้วก็มีใจที่รู้สึกขอบคุณซึ่งกันและกัน 고구마 มันหวาน 그거 하나도 이렇게 반절씩 나눠 먹는 것을 고마워하고 그랬어요. ก็มีมันหวานเพียงอันเดียวครับ ก็แบ่งกันแล้วก็รู้สึกขอบคุณ 근데 지금 누가 고구마 주면 먹습니까? อย่างตอนนี้มีใครเอามันหวานมาให้เรากินไหมครับ 그런 거 먹지도 않아요. ไม่กินด้วยซ้ำครับ 근데 진짜 가난했을 때는 ตอนที่เรายากจน 그거 하나를 줘도 너무 감사한 거예요. ก็จะถึงแม้ว่าจะให้มาอย่างเดียวก็รู้สึกขอบคุณมากครับ 근데 지금은 돈 많고 부유해지니까 แต่เมื่อเรามีเงินเยอะแล้วก็มั่งมี 주위 사람들에 대한 감사한 마음이 다 죽어가는 거라. จิตใจที่รู้สึกขอบคุณกับคนรอบข้างมันก็ตายไปทั้งหมด 이 세상은요, 나 혼자 살아가는 세상이 아닙니다. โลกใบนี้เราไม่สามารถใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวได้ครับ 주위 사람들의 도움을 받고 จะต้องได้รับการปกป้องจากคนรอบข้าง 하나님의 도움을 받고 ได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า 그러면서 감사한 마음이 커지는 사람, แล้วสำหรับคนที่ใจในการขอบคุณมันเติบ 그 โตขึ้น 사람이 아름다워지는 거예요. คนคนนั้นก็จะงดงามขึ้นค 근데 รับ 모든 일을 다 잘하는 사람, แต่สำหรับคนที่เก่งในทุกๆ 돈 เรื่อง 많은 사람, คนที่มีเงินเยอะ 다른 사람한테 감사한 마음이 없는 거라. ก็จะไม่มีใจที่รู้สึกขอบคุณกับคน 쉽게 อื่น 사람을 무시하고 แล้วก็จะดูถูกคนอื่นง่าย 그게 얼마나 사람들을 불행하게 만드는지를 잃어버려 가고 있습니다. ๆ ก็กำลังเราก็ไม่รู้ค่ะว่าสิ่งนี้จะทำให้ผู้คนเนี่ยโชคร้ายมากแค่ไหน 진짜 하나님이 우리 마음을 낮춰서 พระเจ้าจะถ่อมใจของเราลง 우리 마음에 뭘 하나를 새겨주고 싶어 하시는 거죠. ก็อยากที่จะสลักบางอย่างเอาไว้ในใจของเรา 네가 진짜 가난했을 때 ตอนที่เธอยากจน 하나님이 너를 어떻게 먹이시나. ตอนนั้นพระเจ้าให้อาหารกับเธอยังไง 진짜 배고팠을 때 ตอนที่หิวโหย 하늘에서 만나가 내려오면 ตอนที่มันนาได้ล่วงลงมาจาก 그 ฟ้า 만나가 얼마나 맛있습니까? มันนาอร่อยขนาดไหนครับ 근데 지금은 그런 빵을 주면 อย่างถ้าเป็นปัจจุบันให้ขนมปังแบบ 안 นี้ 먹어요. คงไม่กินครับ 왜?
먹을 게 많으니까 เพราะอะไรครับ เพราะว่ามีของกินเยอะ 부자로 살으니까 เพราะว่าใช้ชีวิตเป็นคนรวย 그 만나 같은 것은 먹어도 뭐 감사한 마음이 하나도 없어요. ต่อให้กินมันนาครับก็ไม่มีใจที่รู้สึกขอบคุณ 그게 부자가 되면 행복해질 거 좋은 것 같은데 ตอนที่เราเป็นคนร่ำรวยคิดว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้มีความสุขดูเหมือนว่าจะดี 이제 그런 사람들의 마음에는 하나님께 감사한 마음이 사라지고 있습니다. แต่จริงๆแล้วสำหรับคนคนนั้นครับจิตใจที่ขอบคุณพระเจ้าได้หายไป 우리 인간은요 มนุษย์เรา 스스로 쓸 수 있는 사람은 아무도 없어요. ไม่มีใครที่จะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวครับ 서로 함께 사는 거예요. ทุกคนจะต้องอยู่ด้วยกัน 서로 도움을 받고 사는 거예요. จะต้องได้รับความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 저는 이 태국에서 이렇게 살으니까 พอผมอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยครับ 태국의 사람 형제자매들의 도움이 없으면요 ถ้าผมไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพี่น้องสมาชิก 내가 ที่โบ 할 สถ์ 수 ไทย 있는 게 거의 없는 거예요. มันแทบจะไม่มีอะไรที่ผมทำได้เลยครับ 그래서 많은 사람들의 도움을 받아야 내가 사는 거예요. ผมจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นผมถึงจะมีชีวิ 그러니까 ตได้ 감사한 마음이 더 커지는 거죠. ทำให้ใจที่มันขอบคุณมันยิ่ง 내가 ใหญ่ 할 โต 수 ขึ้น 있는 일이 많이 없으니까 เพราะว่ามันมีสิ่งที่ผมทำไม่ได้เย 모든 อะ 일을 다 형제자매들이 해줘야 되는 거라. บาร์เดอร์ซิสเตอร์ก็จะต้องทำให้ครับ 그러니까 형제자매들에 대한 감사한 마음이 더 커지는 겁니다. ทำให้จิตใจที่รู้สึกขอบคุณกับบาร์เดอร์ซิสเตอร์ก็เลยใหญ่โตครับ 가난한 사람들이 가지고 있는 특징이에요. ลักษณะอย่างหนึ่งที่คนที่ยากจนคนยากจนมีนะครับ 근데 부유한 사람들은요 แต่ถ้าเป็นคนที่ร่ำรวย 주위 사람들의 도움이 필요 없어요. เขาไม่จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง 감사한 마음도 하나도 없고 คำขอบคุณก็ไม่มี 그러면 나중에 화를 당합니다. และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพบกับความพินาศ 계속 세월이 지나봐봐요. เมื่อเวลาผ่านไปครับ 주위 사람들 하나하나 다 떠나갈 것입니다. คนรอบข้างจะจากไปทั้งหมด 그러면 진짜 위험한 일이 있고 어려움이 있으면 อย่างตอนที่มีเรื่องที่อันตรายหรือว่ามีเรื่องยากลำบาก 도와줄 사람 아무도 없습니다. ก็จะไม่มีใครช่วยเหลือเขาครับ 여러분이 서로 도움을 받고 사는 거, การที่เราจะต้องได้รับความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วใช้ชีวิต 또 แบบนี้ 도와달라고 말할 수 있는 그 마음, แล้วจิตใจที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ 진짜 아름다운 마음입니다. เป็นจิตใจที่งดงามมากๆครับ 그래서 진짜 하나님은 우리 인간에게 두려워했던 것이 바로 그거예요. สิ่งที่พระเจ้าได้กลัวคือสิ่งนี้ครับ 사람들이 부유해져 가지고 เมื่อผู้คนเริ่มมั่งมี 하나님을 잊어버릴까. ก็กลัวว่าจะลืมพระเจ้า 그게 가장 하나님이 두려워했던 겁니다. นี่คือสิ่งที่พระเจ้ากลัวมากที่สุดครับ 이 성경에 이런 말씀이 기록되어 있는 걸 보면 เมื่อเห็นว่ามีพระคำเหล่านี้อยู่ในพระคัมภีร์ 사람들이 부유해지는 게 얼마나 무서운 것인지를 하나님이 이 성경을 통해서 가르쳐 주고 있습니다. พระเจ้ากำลังสอนสิ่งนี้ว่าผู้คนเนี่ยเมื่อตอนที่มันร่ำรวยแล้วมันน่ากลัวแค่ไหนผ่านทางพระคัมภีร์ครับ 오늘 말씀 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 많은 사람들이 부유해져 가고 있습니다. ผู้คนมากมายกำลังมั่งมีมากขึ้นครับ 사람의 도움, 서로의 도움이 없어도 살 수 있을 것 같은 상황이 일어나고 있습니다. กลายเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือ 그러면 좋은 것 같은데 เหมือนว่าจะเป็นเรื่องดี 이제 세상이 더 이제 험악해지고 마음이 메말라가고 있습니다. ทำให้โลกนี้มันโหดร้ายแล้วก็จิตใจก็แห้งแล้งกันยิ่งกว่าเดิมครับ 진짜 우리는 가난했을 때 부자가 되게 해달라는 기도를 참 많이 했는데 ตอนที่เรายากจนครับเราก็อธิษฐานว่าเราอยากจะเป็นคนร่ำรวย 부자 되게 해주지 마십시오, 부자 되게 하지 마십시오라고 이런 기도를 하는 사람들은 많이 없습니다. คงไม่มีหลายคนหรอกครับที่จะอธิษฐานว่าได้โปรดอย่าให้ฉันเป็นคนร่ำรวยเลย 진짜 배가 불러서 하나님을 잊어버리는 거 การที่เราอิ่มแล้วเราก็หลงลืมพระเจ้า 진짜 불행한 일인데 เป็นเรื่องที่มันโชคร้ายมาก 사람들이 그게 얼마나 무서운지를 모르기 때문에 ๆ เพราะว่าผู้คนไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวแค่ไหน 부자만 되려고 하지 ก็อยากที่จะเป็นคนร่ำรวย 진짜 마음이 낮아져서 다른 사람을 귀하게 생각하는 마음이 얼마나 아름다운지를 사람들이 잃어버려 가고 있습니다. ผู้คนกำลังหลงลืมว่าตอนที่เราจิตใจถ่อมลงและได้มองว่าคนอื่นมีค่านั้นมันสำคัญแค่ไหน 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระค 예수님의 이름으로 기도했습니다. ำอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아. อาเมน